สวัสดีครับอยู่กับฮอตล้อเล c ซิ่งช่วงบ่ายๆนะครับผมวันนี้พามาดูโกเบโก้ตักดินใส่รถดำนะครับไปดูกันเลยครับดูมุมสูงๆนะครับ